บนโซเชียลแชร์คลิปที่แสดงการทดลองซึ่งพิสูจน์ว่าคลื่นมือถือส่งผลต่อการทำงานของสมองแค่ถือโทรศัพท์อยู่แขนอีกข้างจะอ่อนแรงทันทีชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาทและสมองสถาบันประสาทวิทยาครับมือถือส่งผลต่อสมองทำให้แขนอ่อนแรงได้จริงไหมครับอันนี้ไม่จริงนะครับเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์ทำให้ความสามารถในการทำงานของสมองในการยกแขนเนี่ยลดลงแต่เกิดจากความสนใจหรือความใส่ใจในการที่จะทำสิ่งนั้นเนี่ยมันลดลงจากเราพยายามสนใจใน2 สิ่งพร้อมกันแล้วจริงๆมือถือทำร้ายสมองได้ไหมครับคลื่นที่ออกมาจากมือถือเป็นคลื่นวิทยุนะครับซึ่งมันจะมีปริมาณค่อนข้างน้อยผลกระทบที่มีโดยตรงต่อการทำงานสมองเนี่ยคิดว่าคงไม่มีแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้มือถือมากเกินไม่หลับไม่นอนใช้ในเวลาที่อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอันนี้จะเป็นผลทางอ้อมถ้าอย่างนั้นแม้ไม่ใช่มือถือผลก็ไม่ต่างกันถ้าเราเปลี่ยนจากโทรศัพท์มือถือเป็นการถืออย่างอื่นก็จะทำให้แรงต้านเนี่ยมันลดลงได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าสมมติว่าทำซ้ำก็จะทำให้เรามีการปรับตัวพอทำรอบแรกตอนนั้นไม่ทันตั้งตัวถ้ามาทำซ้ำอีก2 3 4มันก็จะไม่ตกเพราะว่าเราเรียนรู้ว่าตอนนี้เราจะต้องทำหน้าที่2 อย่างรวมทั้งท่าทางหรือกิจกรรมอื่นๆด้วยสมมติว่าถ้าเราอ่านหนังสือไปด้วยฟังเพลงไปด้วยการจดจำจากการอ่านหนังสืออันนี้อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ถ้าสมมติคนที่ฝึกฝนก็จะมีสมาธิมากขึ้นจากการฟังดนตรีสมาธินั้นก็จะมีผลทำให้อ่านหนังสือแล้วก็จดจำได้ดีขึ้นดังนั้นการจะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันให้ได้ดีจึงต้องผ่านการฝึกฝนทำหลายๆสิ่งในเวลาเดียวกันได้เนี่ยอันนี้สามารถทำได้ในคนที่ฝึกฝนสม่ำเสมอแล้วการทำหลายๆอย่างมันดีต่อสมองไหมครับการที่เราสามารถทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวได้เป็นการฝึกสมองอย่างหนึ่งทำให้สมองพัฒนาแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นเพียงแต่ว่าไม่ควรจะเป็นหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดอันตรายระหว่างฝึกเช่นใช้โทรศัพท์ระหว่างขับรถอันนี้ไม่ควรฝึกเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราฝึกเราจะเริ่มต้นจากความล้มเหลวแล้วก็ค่อยสำเร็จในที่สุดถ้าความล้มเหลวนั้นเป็นการสูญเสียชีวิตทรัพย์สินอันนี้ไม่แนะนำครับคนที่ฝึกร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีพร้อมๆกันอันนี้สามารถฝึกได้แล้วก็จะทำให้ความสามารถเพิ่มขึ้นได้ครับแล้วเรื่องการเพิ่มออกซิเจนให้กับสมองนะครับเวลาออกกำลังกายปริมาณออกซิเจนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากการไหลเวียนที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ทำให้ปริมาณของออกซิเจนเพิ่มขึ้นโดยตรงแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยมันไปเพิ่มฮอร์โมนการงอกใหม่ของหลอดเลือดก็จะทำให้มีการพัฒนาหน้าที่แล้วก็รูปร่างนอกจากนั้นเนี่ยการออกกำลังกายก็จะช่วยลดความวิตกกังวลเครียดหรือภาวะที่จะเป็นผลลบต่อความจำแล้วก็การทำงานของสมองสรุปแล้วคลิปนี้เป็นยังไงครับมีทั้งเรื่องจริงและก็เรื่องไม่จริงนะครับเรื่องจริงก็คือเรื่องของการออกกำลังกายอันนี้จะเป็นผลดีกับสมองส่วนเรื่องไม่จริงก็คือตัวโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้มีผลต่อการทำงานของสมองแต่ก็ควรใช้พอเหมาะไม่ใช้มากเกินไปและก็ไม่ใช้ในช่วงเวลาที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายครับแม้มือถือจะไม่เกี่ยวโยงโดยตรงกับความอ่อนแอของร่างกายแต่หลายครั้งข้อมูลในมือถือก็ทำให้อ่อนไหวและเชื่อง่ายเหมือนกันนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์หากคุณคิดจะโพสต์อะไรลงในโลกออนไลน์ควรคิดให้ดีสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์